แม้ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศอินโดนีเซียจะนับถือศาสนาอิสลามแต่ผู้คนบนเกาะบาหลีส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดูสะท้อนถึงความเชื่อศรัทธาอันแรงกล้าที่มีต่อองค์เทพโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจินตยาซึ่งเป็นพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดบนเกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้กับเกาะชวานี้มีเพียงฤดูฝนและฤดูแล้งเพราะตั้งอยู่ในเขตร้อนผู้คนบนเกาะนั้นมีความหลากหลายแต่ก็อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างกลมเกลียวมาช้านานทั้งมีความเชื่อพิธีกรรมที่สืบต่อกันมานับพันปีที่ทำให้เกาะแห่งนี้อยู่ในความสนใจและดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกให้เดินทางมาที่นี่คลิปนี้อับดุลไฮทูบนำเรื่องราวที่น่าสนใจของบาหลีเกาะที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นแห่งเดียวบนโลกทั้งทะเลกว้างใหญ่กลุ่มคนที่น่าสนใจวัฒนธรรมที่แสนเรียบง่ายแต่แฝงไว้ด้วยพลังอันเต็มเปี่ยมบนเกาะแห่งเทพเจ้าแห่งนี้ไปติดตามกันครับอย่างรายได้ดีท่องเที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน 3 ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนทำงานเรือสำราญนึกถึงเรามารุโชติพร้อมปั้นคุณสู่มืออาชีพระดับสากลหลักสูตร F&B Service Inter โปรแกรมเรียน 3 เดือนฝึกงานโรงแรม 3 เดือนเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดัน 1. แหล่งรวมผู้อพยพผู้คนที่อาศัยอยู่บนเกาะบาหลีมาจากการอพยพ3ระลอกที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงช่วงศตวรรษที่ 15-16 ซึ่งในแต่ละครั้งของการอพยพเกาะบาหลีถูกเติมเต็มด้วยคนต่างที่มาทั้งจากหมู่เกาะซุนดาใหญ่อย่างเช่นเกาะชวาและเกาะบอร์เนียวก่อกำเนิดเป็นวัฒนธรรมศาสนาและความเชื่ออันหลากหลายที่หลอมรวมให้เป็นเกาะบาหลีเป็นเกาะที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่สุดแห่งหนึ่งบนโลกเกาะบาหลีมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนานมีหลายหลากสมมติฐานเกี่ยวกับการย้ายถิ่นฐานเข้ามาของผู้คนแต่จากการวิจัยทางพันธุกรรมในปี 2005 พบว่า 84% ของชาวบาหลีมีความคล้ายคลึงกับชาวออสโตนีเซียนที่สันนิษฐานว่ามีถิ่นกำเนิดอยู่ในพื้นที่แถบจีนตอนใต้ขณะที่อีก 1% มีเชื้อสายของอินเดียโดยมีความหลากหลายทางพันธุกรรมที่เกิดขึ้นแสดงถึงการตั้งถิ่นฐานที่ยาวนานจนเกิดการแปลเปลี่ยนทางพันธุกรรมของคนบาหลีโดยสำหรับสาเหตุของการอพยพคาดว่าน่าจะมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆมีการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำจากหินณหมู่บ้านตรุนยันหรือหมู่บ้านหัวกะโหลกทางตอนเหนือของเกาะที่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ถึง 22,000 ปี 2. หมู่บ้านหัวกะโหลกหลังจากการจากไปของมนุษย์พิธีทางศาสนาจะถูกจัดขึ้นเพื่อไว้อาลัยให้แก่ผู้ล่วงลับที่จะแตกต่างกันออกไปตามความเชื่อของคนในแต่ละพื้นที่สำหรับหมู่บ้านตรุนยันหรือหมู่บ้านหัวกะโหลกที่ตั้งอยู่บนแอ่งภูเขาไฟอันห่างไกลบนเกาะบาหลีเป็นชุมชนของชาวบาหลีพื้นเมืองที่รู้จักกันในชื่อบาหลีอากาซึ่งมีวิธีจัดการกับร่างไร้วิญญาณที่ไม่เหมือนใครหลังจากการจากไปของคนในหมู่บ้านชาวบาหลีอากาจะไม่จัดพิธีการใดๆให้แก่ผู้ล่วงลับไม่มีการฝังหรือเผาศพปล่อยให้ร่างย่อยสลายไปเองตามธรรมชาติโดยที่พวกเขาจะวางร่างไร้วิญญาณไว้ในพื้นที่ของสุสานบริเวณใต้ต้นกำยานอายุกว่า1,000 ปีซึ่งส่งกลิ่นหอมและคอยดูดซับกลิ่นเน่าเสียจากการย่อยสลายทำให้อากาศยังคงความบริสุทธิ์ได้อย่างน่าประหลาดใจโดยชาวตรุนยันจะนำไม้ไผ่สานรูปทรงสามเหลี่ยมมาบังร่างผู้เสียชีวิตเอาไว้และเก็บร่างเอาไว้ไม่เกิน11 ศพซึ่งหากมีคนเสียชีวิตมากกว่านั้นร่างที่เหลือแต่กระดูกจะถูกนำมาวางรวมกันกลายเป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืนแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนในหมู่บ้านจะมีสิทธิ์ได้รับการประกอบพิธีกรรมเช่นนี้เนื่องจากมีเงื่อนไขว่าผู้ที่เสียชีวิตตามธรรมชาติมีอวัยวะครบถ้วนสมบูรณ์และต้องแต่งงานแล้วเท่านั้นแต่หากเป็นผู้เสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติหรือเด็กทารกศพจะถูกนำไปฝังไว้ยังสุสานแห่งอื่นตามความเชื่อของคนบนเกาะประเพณีจัดการศพในลักษณะนี้เป็นสัญลักษณ์ที่ชาวตรุนยานปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่องนับพันปีเพื่อแสดงถึงความรักและความกตัญญูต่อบรรพบุรุษอีกทั้งเป็นประเพณีที่มีคุณค่าทางจิตใจของคนในหมู่บ้านให้สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมั่นคงไม่ขาดขวัญกำลังใจ 3. หมู่บ้านคนหูหนวกหมู่บ้านเบงกาลาเป็นหมู่บ้านที่มีลักษณะพิเศษเพราะประชากรส่วนใหญ่สูญเสียการได้ยินหรือมีภาวะหูหนวกตั้งแต่กำเนิดสูงที่สุดแห่งหนึ่งบนโลกมีตำนานเล่าสืบต่อกันมาว่าพระราชาอำมหิตสาปแช่งชาวบ้านให้จำต้องเกิดมาเป็นคนหูหนวกขณะที่คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ระบุว่าผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้มียีนด้อย NF-NB3
ซึ่งถ่ายทอดกันทางพันธุกรรมทำให้เด็กที่เกิดมาหูหนวกและเป็นใบ้มาแต่เกิดเป็นยีนที่สามารถถ่ายทอดไปสู่รุ่นลูกหลานได้ส่งผลให้สามารถพบทารกหูหนวก1คนจากทารก50คนในหมู่บ้านเบงกาลาโดยจะเรียกคนที่หูหนวกว่าชาวโกลกภายใต้บรรยากาศแห่งความกลมเกลียวสมานฉันท์ในชุมชนชาวโกลกได้สร้างภาษามือที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเคลื่อนไหวของธรรมชาติซึ่งภาษานี้เรียกว่าภาษากาตาโกลกที่แปลว่าการพูดคุยของคนหูหนวกเป็นภาษามือของคนท้องถิ่นที่ใช้สื่อสารได้อย่างมีชีวิตชีวาแต่เงียบเชียบเป็นเวลา6ชั่วอายุคนมาแล้วเป็นภาษาที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางเนื่องจากคนบาหลีส่วนใหญ่พยายามทำความเข้าใจภาษานี้เพื่อสื่อสารกับชาวโกลกและแสดงถึงความไม่แบ่งแยกชาวโกลกกับชาวบาหลีคนอื่นๆที่อาศัยอยู่บนเกาะเล็กๆแห่งนี้ด้วยกัน 4. เลกองการร่ายรำเก่าแก่ที่สุดของบาหลีเลกองเป็นวัฒนธรรมการร่ายรำที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงที่สุดของเกาะบาหลีเป็นการร่ายรำที่มีเอกลักษณ์จากการผสมผสานของศิลปะหลากหลายรูปแบบการแสดงเลกองพัฒนาในช่วงศตวรรษที่ 19 โดยชาวบาหลีเชื่อว่าเป็นการแสดงที่มาจากนิมิตของเจ้าชายแห่งราชวงศ์ก่อนจะมีการแต่งเติมท่วงท่าลีลาและเรื่องราวให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นท่วงท่าของเลกองดูแข็งแรงขึงขังแต่ละเอียดอ่อนมีการแสดงสีหน้าที่ต้องใช้ทักษะขั้นสูงโดยเฉพาะส่วนของดวงตาที่ต้องแสดงออกถึงความสุขความเศร้าความโกรธความกลัวและความรักซึ่งเมื่อร่ายรำไปพร้อมกับการบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีท้องถิ่นเช่นค้องขลุ่ยซอยิ่งช่วยทำให้การแสดงนั้นมีทั้งความสวยงามมีชีวิตชีวามนต์ขลังและความศักดิ์สิทธิ์มอบสุนทรียะให้แก่ทั้งมนุษย์และทวยเทพมีการปลูกฝังการร่ายรำเลกองให้กับคนรุ่นใหม่ตั้งแต่ยังเป็นเด็กเพราะท่วงท่าอันซับซ้อนต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกฝนเพื่อให้การแสดงอันมีเอกลักษณ์นี้มีความสมบูรณ์สมกับความภาคภูมิใจที่ได้สืบสานและปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมของบรรพบุรุษ 5. เกาะแห่งลีลาวดีกลิ่นหอมอันอบอวลและความงดงามของดอกพลูมีเรียหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของดอกลีลาวดีหรือดอกลั่นทมทำให้เกาะบาหลีมีสีสันและชีวิตชีวาซึ่งดอกลีลาวดีเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของคนบาหลีโดยคนบาหลีเชื่อว่าดอกลีลาวดีสะท้อนถึงความบริสุทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์ความรักและศรัทธาซึ่งสามารถพบเห็นดอกลีลาวดีได้ทั่วไปในลานวัดหรือเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องสักการะบูชาที่ทำขึ้นอย่างวิจิตรบรรจงเพื่อถวายแด่เหล่าทวยเทพกระทงชานังซารีเป็นเครื่องสักการะบูชาที่ชาวบาหลีทำขึ้นทุกวันเพื่อถวายแด่เหล่าทวยเทพและบรรพบุรุษเป็นกระทงที่สานขึ้นด้วยใบพร้าวอ่อนอย่างประณีตตกแต่งด้วยดอกไม้ธูปเทียนและเมล็ดข้าวหลากสีสันโดยกลิ่นอายของดอกลีลาวดีอันศักดิ์สิทธิ์แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาและมนต์เสน่ห์ของเกาะเทพเจ้าแห่งนี้ 6. เนียปีวันแห่งความเงียบเนียปีหรือวันแห่งความเงียบเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวบาหลีตามปฏิทินของศาสนาฮินดูไม่มีวันที่แน่นอนแต่ทว่าจะอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมของทุกปีเมื่อเข้าสู่วันแห่งความเงียบเกาะบาหลีทั้งเกาะที่เคยคลึกคลื้นจะหยุดกิจกรรมทั้งหมดตั้งแต่ 6 โมงเช้าของวันที่เริ่มต้นไปจนถึง 6 โมงเช้าของอีกวันไม่ว่าจะเป็นการออกจากบ้านหรือไปทำงานทุกครอบครัวจะปิดไฟไม่พูดคุยและอยู่ในบ้านของตัวเองด้วยความเงียบบางก็นั่งสมาธิเพื่อเชื่อมโยงตนเองกับพระเจ้าผ่านการอธิษฐานสวดมนต์บางก็ใช้เวลานี้เพื่อทบทวนตัวเองถึงคุณค่าของความเป็นมนุษย์ที่มีความรักความเมตตาเป็นส่วนสำคัญทั่วเกาะบาหลีถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบสงบอย่างสมบูรณ์ทุกอย่างบนเกาะจะหยุดนิ่งความมืดในค่ำคืนของวันแห่งความเงียบทำให้ดาวบนท้องฟ้าส่องแสงเจิดจรัสมากที่สุดในรอบปีก่อนถึงวันแห่งความเงียบ1 วันเกาะบาหลีจะจัดงานเฉลิมฉลองชาวบ้านจะจัดขบวนแห่ยักษ์ที่ทำจากกระดาษเป็นแบบจำลองของโอกอเทพที่มีหน้าตาน่าเกรงขามเพื่อขับไล่วิญญาณอันชั่วร้ายออกไปจากเกาะบาหลีนำมาซึ่งความสงบสุขและความบริสุทธิ์ให้คืนสู่เกาะบาหลีอีกครั้ง